สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะทำมาม่าเส้นเล็กหมูน้ำตกแต่ว่าเรามีลูกชิ้นเนื้อก็จะเปิดไฟค่ะทุกคนใส่น้ำลงไปตั้งไฟประมาณ20มิลลิลิตรนะแล้วเราก็จะใช้ลูกชิ้นเนื้อตัวนี้นะคะทุกคนเป็นเอ็นเนื้อนะคะเริ่มเดือดเราใส่ลูกชิ้นลงไปทุกคนใส่มันหมดเล็กเริ่มสุกเราใส่เส้นลงไปต้มแป๊บหนึ่งพอนะกิโลลินนะบอกดินคนโอเคใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะเดี๋ยวจิ้งหนึ่งจ้าโคเลจากโคเลเหมือนมากทุกคนเหมือนมากแล้วก็รอ3 นาทีนะคะ3 นาทีแล้วทุกคนปิดไฟโอเคใส่ถ้วยของเรานะคะใส่ผักชีลงไปทุกกาลิกค่ะกระเทียมนิดเสร็จแล้วค่ะทุกคนน่ากินไหมไปลองกินกันจ้ะทุกคนขอชิมน้ำก่อนอร่อยลองลูกชิ้นมาม่า1 ห่อลูกชิ้น1 ถุงอร่อยไปดูเส้นไปลองทำกินกันนะคะทุกคนอร่อยมากเลย